ร่วมค้นพบเรื่องราวที่ถูกลืมของเหล่านักวิทยาศาสตร์อิสลามชายผู้นั้นคืออิบนุอัลไฮซัมนักวิทยาศาสตร์อิสลามที่โลกลืมผู้วางรากฐานวิทยาศาสตร์แห่งแสงวิธีที่มนุษย์มองโลกตลอดกาลก่อนนิวตันก่อนกาลิเลโอและก่อนที่โลกจะเข้าใจว่าการมองเห็นเกิดขึ้นได้อย่างไรมีชายคนหนึ่งกล้าตั้งคำถามกับสิ่งที่ผู้คนเชื่อกันมาหลายร้อยปีการค้นพบของเขาไม่ได้เปลี่ยนแค่วงการวิทยาศาสตร์เท่านั้นแต่ยังกลายเป็นรากฐานของกล้องถ่ายรูปกล้องโทรทัศน์แว่นตาและเทคโนโลยีด้านภาพที่เราใช้กันทุกวันนี้ชายผู้นั้นคืออิบนุอัลไฮซัมนักวิทยาศาสตร์ผู้ได้รับการยกย่องในเวลาต่อมาว่าเป็นบิดาแห่งทัศนศาสตร์เรื่องราวของเขาเริ่มต้นขึ้นที่เมืองบัสราดินแดนแห่งการค้าและการเรียนรู้ในยุคทองของอารยธรรมอิสลามตั้งแต่วัยเด็กเขาหลงไหลในการสังเกตธรรมชาติแสงที่ลอดผ่านหน้าต่างเงาที่เปลี่ยนไปตามเวลาและสีสันของท้องฟ้าล้วนกลายเป็นคำถามที่เขาเฝ้าคิดอยู่เสมอขณะที่คนส่วนใหญ่ยอมรับคำอธิบายจากนักปราชญ์รุ่นก่อนเขากลับเชื่อว่าความจริงต้องพิสูจน์ได้ด้วยการสังเกตและการทดลองความจริงไม่ได้อยู่แค่ในตำราแต่พิสูจน์ได้ด้วยแสงสว่างความกระหายใคร่รู้ทำให้เขาศึกษาคณิตศาสตร์ฟิสิกส์ดาราศาสตร์และปรัชญาจนกลายเป็นหนึ่งในนักวิชาการที่โดดเด่นที่สุดในยุคของเขาชื่อเสียงของอิบนุอัลไฮซัมเดินทางไกลถึงอียิปต์เขาได้รับเชิญไปยังกรุงไคโรเมืองหลวงอันยิ่งใหญ่ของราชวงศ์ฟาติมียะห์เพราะมีผู้เชื่อว่าเขาอาจหาวิธีควบคุมแม่น้ำไนล์ได้แต่เมื่อสำรวจพื้นที่จริงเขาพบว่าเทคโนโลยีในยุคนั้นยังไม่สามารถทำโครงการขนาดมหึมาเช่นนั้นได้เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบทางการเมืองเขาจึงใช้ชีวิตอย่างสันโดษอยู่ระยะหนึ่งช่วงเวลาที่หลายคนมองว่าเป็นความล้มเหลวกลับกลายเป็นโอกาสสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาเพราะเขามีเวลาอ่านคิดและทดลองอย่างต่อเนื่องภายในห้องมืดเล็กๆที่มีเพียงลำแสงส่องผ่านรูเล็กบนผนังเขาเริ่มสังเกตสิ่งที่ไม่มีใครเคยอธิบายได้อย่างถูกต้องภาพจากโลกภายนอกกลับปรากฏบนผนังด้านในในลักษณะกลับหัวการทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้เขาสรุปว่าแสงเดินทางเป็นเส้นตรงเขาพิสูจน์ว่าการมองเห็นไม่ได้เกิดจากดวงตาปล่อยแสงออกไปแต่เกิดจากแสงที่สะท้อนจากวัตถุเข้าสู่ดวงตาค้นพบนี้กลายเป็นพื้นฐานของ Camera Obscura และเป็นก้าวสำคัญของวิชาทัศนศาสตร์แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เพียงข้อสรุปของเขาหากเป็นวิธีที่เขาไปถึงข้อสรุปนั้นอิบนุอัลไฮซัมย้ำว่าความรู้ไม่ควรเกิดจากการเชื่อตามกันแต่ต้องอาศัยการสังเกตการตั้งสมมุติฐานการทดลองและการตรวจสอบผลลัพธ์อย่างเป็นระบบแนวคิดนี้ได้รับการยกย่องในเวลาต่อมาว่าเป็นหนึ่งในรากฐานของวิธีการทางวิทยาศาสตร์ซึ่งยังคงเป็นหัวใจของการวิจัยในปัจจุบันจากประสบการณ์และการทดลองนับไม่ถ้วนเขาได้รวบรวมองค์ความรู้ไว้ในหนังสือ Book of Optics หนังสือเล่มนี้ไม่ได้อธิบายเพียงเรื่องการมองเห็นแต่ยังกล่าวถึงการสะท้อนการหักเหของแสงการเกิดเงาเลนส์และปรากฏการณ์ทางแสงอีกมากมายหลายศตวรรษต่อมาหนังสือของเขาถูกแปลเป็นภาษาละตินและกลายเป็นตำราสำคัญในมหาวิทยาลัยยุโรปนักวิชาการจำนวนมากใช้ผลงานของเขาเป็นพื้นฐานในการศึกษาทัศนศาสตร์ต่อไปในช่วงเวลาที่โลกอิสลามมีห้องสมุดหอดูดาวโรงพยาบาลและศูนย์วิชาการขนาดใหญ่หลายพื้นที่ของยุโรปยังอยู่ในช่วงที่การศึกษาวิทยาศาสตร์มีข้อจำกัดอย่างไรก็ตามเมื่อผลงานจากโลกอิสลามถูกแปลและเผยแพร่เข้าสู่ยุโรป
ความรู้เหล่านั้นก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของการฟื้นฟูวิทยาการในเวลาต่อมา นักวิชาการอย่างโรเจอร์เบคอน โยฮันเนส เคปเลอร์ และผู้ศึกษาทัศนศาสตร์รุ่นหลัง ต่างได้รับอิทธิพลจากแนวคิดที่อิบนุ อัลไฮซัมได้วางรากฐานไว้ แม้จะมีการพัฒนาต่อยอดอีกหลายขั้น แต่ผลงานของเขาถือเป็นหมุดหมายสำคัญในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ หลายร้อยปีหลังจากเขาเสียชีวิต โลกได้รู้จักชื่อของกาลิเลโอ นิวตัน และนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่อีกหลายคน ซึ่งต่างใช้การสังเกต การทดลอง และการพิสูจน์เป็นหัวใจของการค้นคว้า แม้จะไม่อาจกล่าวได้ว่า ความก้าวหน้าทั้งหมดเกิดจากบุคคลเพียงคนเดียว แต่แนวคิดที่อิบนุ อัลไฮซัมพัฒนาขึ้น ได้กลายเป็นส่วนสำคัญของเส้นทางที่นำวิทยาศาสตร์ไปสู่ยุคใหม่ ทุกวันนี้เมื่อคุณถ่ายภาพด้วยโทรศัพท์สวมแว่นตา ใช้กล้องจุลทรรศน์ มองผ่านกล้องโทรทัศน์ หรือใช้เทคโนโลยีเกี่ยวกับการมองเห็น คุณกำลังได้รับประโยชน์จากองค์ความรู้ที่มีรากฐานมาจากการศึกษาทัศนศาสตร์ที่เริ่มต้นเมื่อกว่า1,000 ปีก่อน ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในปัจจุบันเกิดจากการต่อยอดของนักวิทยาศาสตร์หลายรุ่น และอิบนุ อัลไฮซัมคือหนึ่งในผู้วางรากฐานสำคัญของเส้นทางนั้น ในอารยธรรมอิสลามการแสวงหาความรู้ได้รับการส่งเสริมอย่างมากและอัลกุรอานมีหลายองค์การที่เชิญชวนมนุษย์ให้สังเกตธรรมชาติครุ่นคิดและเรียนรู้จากสิ่งที่อยู่รอบตัวนักวิชาการมุสลิมจำนวนมากมองว่าการศึกษาธรรมชาติเป็นหนทางหนึ่งในการทำความเข้าใจความยิ่งใหญ่ของการสร้างสรรค์ขณะที่ข้อค้นพบทางวิทยาศาสตร์ต้องอาศัยหลักฐานการทดลองและการตรวจสอบอย่างเป็นระบบทั้งสองเรื่องจึงมีบทบาทต่างกันแต่สามารถอยู่ร่วมกันได้ในการแสวงหาความจริงเรื่องราวของอิบนุ อัลไฮซัมเตือนเราว่าการเปลี่ยนแปลงโลกอาจเริ่มต้นจากคำถามง่ายๆเพียงคำถามเดียวและจากห้องมืดเล็กๆห้องหนึ่งก็สามารถจุดประกายความเข้าใจที่ส่องสว่างมาถึงโลกปัจจุบันได้หากประวัติศาสตร์ยังมีอัจฉริยะอีกมากมายที่ถูกหลงลืมคุณอยากให้เราออกเดินทางไปค้นพบเรื่องราวของใครในตอนต่อไปหากคุณชื่นชอบสารคดีแนวนี้อย่าลืมกดติด